ที่เป็นยอดไม้กิ่งไม้ก็เอามา เครื่องอันนี้เขาเรียกเครื่องอะไรนะคุณลมเครื่องอันนี้เขาเรียกเครื่องอะไรยอดเครื่องย่อยใบไม้กิ่งไม้มันก็ดีเนาะเนี่ยแต่อันนี้ของมันก็โอเคนะก็ตัดตรงนี้ไปหมดแล้วคุณปกติตรงเนี้ยนะจะลามไปถึงข้างนอกนู่นแล้วเดี๋ยวถ้ามันลามออกไปตรงนู้นอีกเขาก็ต้องมาตัดตรงนี้อีกก็คงต้องให้ตัดแต่ไม่รู้เขาจะตัดให้เปล่านะนี่ดูวิธีย่อยดูวิธีย่อยไม้จะปิ้นออกมางี้เลยอ่ะเข้าไปทางนู้นอะไรอ่ะบุหรี่ไฟฟ้าเหรอใช่ปะใช่ใช่นี่จะถอยอยู่เปล่าอ่ะหายย่อยอีกแล้วอ่ะกิ่งไม้ตัดต่อหรือเปล่าอ่ะไหนนะต้องตัดต่อเพราะว่าอันนี้ยังเหลืออีกก้านใหญ่เติมน้ำมันอีกแล้ว